คำว่าพุทธบริษัทเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้ายอมไม่ขึ้นอยู่กับถ้าชั้นวรรณะไม่ขึ้นอยู่กับความรู้ถึงต่ำไม่ขึ้นอยู่กับความมีความตนและไม่ขึ้นอยู่กับคำว่าเป็นหญิงเป็นชายแต่ขึ้นอยู่กับศรัทธาความเชื่อมั่นในหลักธรรมซึ่งเป็นความจริงที่พระองค์ประกาศให้แก่ท่านผู้สนใจมุ่งเพื่อจะปฏิบัติแก้ไขตนเองนี่เป็นหลักสำคัญของพุทธบริษัทจะเป็นภิกษุก็ตามสามเณรก็ตามอุบาสกอุบาสิกาก็ตามถ้าเป็นผู้มีศรัทธาความเชื่อมั่นในหลักของการกระทำของตนว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้รับผลชั่วเชื่อเป็นผู้มีศรัทธาเหตุที่เราจะศึกษาสละเวลาสละทรัพย์สมบัติอันมีค่าสละทั้งเลือดเนื้อชีวิตจิตใจมุ่งไปสู่จุดต่างๆในสังคมของพระพุทธศาสนาโดยไม่ต้องเสียดายสิ่งที่มีคุณค่าทั้งหลายแม้ภายในตัวของเราก็เพราะอำนาจแห่งศรัทธาความเชื่อมั่นจะเป็นก็ยอมจะตายก็ยอมจะหมดจะก็ยอมจะยังก็ยอมจะทุกข์จะลำบากยากสักเท่าไรก็ยอมเพื่อกรรมคือการกระทำดีของตนนี่คือว่าหลักแห่งพุทธบริษัททุกๆประเภทจะต้องดำเนินเช่นนั้นผู้ที่สละมาบวชในพระพุทธศาสนาจะเป็นชีก็ตามเป็นพระเป็นเณรก็ตามหรือปฏิญาณตนเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีศรัทธาเชื่อมั่นไม่เช่นนั้นไม่สามารถจะสละออกได้จะเป็นสมบัติเงินทองเข้าของมากน้อยล้วนแล้วแต่ออกจากศรัทธาซึ่งมีปัญญาเป็นเครื่องไกร่กรองดูเหตุผลอันจะเกิดขึ้นจากการกระทำเพราะอำนาจแห่งศรัทธาความเชื่อมั่นนั้นฉะนั้นเราท่านที่อุตส่าห์พยายามสละสิ่งที่มีคุณค่าทั้งในบ้านนอกบ้านทั้งชีวิตจิตใจซึ่งเป็นของมีคุณค่าอยู่ทั้งตนได้ก้าวเข้ามาสู่สถานที่นี้นับว่าเป็นผู้สละเพื่อเป็นจิตประถาคตโดยไม่มีความเสียดายอันใดเมื่อโอกาสที่วาสนาอำนวยมันเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นของเราซึ่งมีศรัทธาเป็นรากฐานสำคัญโอกาสวาสนาก็ค่อยอำนวยตามบุคคลผู้ประสงค์เช่นนั้นที่จะต้องมีโอกาสไปจะต้องมีโอกาสมาจะต้องมีโอกาสทำคุณงามความดี
จะเป็นการให้ทานก็ตามรักษาศีลภาวนาก็ตามย่อมเปิดช่องเปิดทางให้เราเสมอแต่ถ้าศรัทธาความเชื่อมั่นไม่ค่อยมีภายในจิตใจเราย่อมไม่สามารถจะสละได้ทุกอย่างนั้นทั้งพุทธการที่ปรากฏว่าลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าปรากฏเป็นสาวกสาวิกาเป็นผู้สิ้นกิเลสอาสวะก็เนื่องมาจากการสละจะอยู่ในฐานะยากจนคนแสนก็ตามอยู่ในฐานะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยโภคสมบัติยศถาบรรดาศักดิ์ก็ตามเมื่อศรัทธาได้อย่างลงแล้วในหลักแห่งธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนก็ยอมสละได้เป็นสละได้เสียทุกชิ้นบรรดาที่เป็นสมมติอันเป็นอุปสรรคเรื่องข้องจิตข้องใจมาเป็นเวลานานถึงกับปรากฏเป็นสาวกสาวิกาอรหันต์สิ้นกิเลสอาสวะให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้อยู่ทุกวันนี้ล้วนแล้วแต่ผู้กราบเสียสละทางนั้นแม้พระพุทธเจ้าที่จะปรากฏพระองค์เป็นศาสดาของโลกก็ย่อมมาตั้งแต่ภาคเบื้องต้นอันเป็นภาคพื้นแห่งการเสียสละมาเป็นลำดับเราจะเห็นได้ในวาระสุดท้ายที่ท่านเป็นพระเวสสันดรไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าชาวเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรจะมีความเสียสละเพียงชาติเดียวเท่านั้นแต่เป็นคุณธรรมที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาประจำพระสันดานเป็นนิสัยของเสียสละอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่ขั้นแรกจนกระทั่งถึงขั้นสูงสุดสามารถสละได้โดยสิ้นเชิงนี่คือความเสียสละความเสียสละนี้จึงเป็นมูลฐานให้พระพุทธเจ้าได้ปรากฏเป็นผู้วิเศษขึ้นมาเราผู้จะดำเนินตามร่องรอยของพระพุทธเจ้าแม้จะไม่ได้ดำเนินเป็นแบบพิมพ์อันเดียวกับพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ก็เป็นวิสัยของพุทธบริษัทจะสามารถดำเนินตามสติกำลังของตนผลจะพึงปรากฏก็ต้องถึงจุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์เช่นเดียวกันเมื่อเราได้บำเพ็ญให้สมบูรณ์บริบูรณ์ตามขั้นแห่งกำลังความสามารถวาสนาของเราแล้วดังนั้นท่านทั้งหลายที่ได้ตามมาจากสถานที่บ้านเมืองของตนย่อมเพียงได้เพียงเสียเพียงเป็นเพียงตายทุกอย่างเพียงมาตลอดเวลาแต่ความเพียงอันนั้นไม่สามารถจะเป็นอุปสรรคขั้นกลางแห่งการมาของเราเพราะอำนาจแห่งความเชื่อความเป็นใสเป็นธรรมที่มีกำลังมากกว่าสามารถจะฝ่าฝืนอุปสรรคทั้งหลายมาได้การมาก็หนึ่งก็เพื่อการบำเพ็ญทานบารมีคือสมบัติอันมีค่าของตนมากน้อยให้เป็นมูลนิธิเรียกว่าบุญญานิธิฝังไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นสมบัติภายในของตนสองเพื่อจะบำเพ็ญศีลคือความสะอาดเรียบร้อยภายในกายวาจาใจของตนให้มีกำลังขึ้นเป็นลำดับและเพื่อเจริญจิตใจของตนให้ก้าวเข้าสู่ความสงบเยือกเย็นมีจิตอันใสสะอาดเป็นความสุขความสบายภายในใจงานการอบรมจิต
จึงเป็นสิ่งสำคัญทั้งนักบวชและฆราวาสเพราะจิตเป็นรากฐานสำคัญของบุคคลและสัตว์แต่ละรายละรายพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายาทุกสิ่งไม่ว่าทางโลกทางธรรมจะสำเร็จขึ้นด้วยใจเท่านั้นหากว่าใจได้เผลอไปเสียทางโลกก็เผลอทางธรรมก็เผลอใจได้ล้มละลายไปเสียโลกก็สิบหายธรรมก็เลี้ยวแหละไม่มีชิ้นใดดีเลยภายในบุคคลคนนั้นใจจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างนี้การที่เราทำคุณงามความดีหรือดัดแปลงกายวาจาใจของตนทุกอาการก็เพื่อจะให้เป็นคุณสมบัติของใจได้รับผลประโยชน์เพื่อเทิดทูนตนของตนให้มีระดับอันสูงเป็นลำดับแต่เพราะอย่างยิ่งการอบรมใจในทางด้านภาวนาหลักของพระพุทธศาสนาถือเป็นของจำเป็นอย่างยิ่งที่พุทธบริษัทจะพึงสนใจอบรมใจของตนให้รู้หรือให้ควรแก่เหตุแก่ผลแก่การงานทั้งทางโลกและทางธรรมผู้มีใจได้อบรมพอสมควรแล้วจะไปไหนมาไหนจะทำกิจการงานภายนอกภายในย่อมเป็นไปเพื่อความสม่ำเสมอไม่เป็นไปเพื่อความกระทบกระเทือนมีโลกโผนอันเป็นที่ล่อแหลมต่ออันตรายสำหรับตนวิธีแห่งการทำใจให้สงบได้เคยอธิบายให้ท่านผู้ฟังทราบมาบ้างแล้วว่าทำอย่างไรใจจึงจะมีความสงบลักษณะของใจก็เช่นเดียวกับกายคือต้องมีที่พึ่งพิงอิงอาศัยจะอยู่โดดเดี่ยวลำพังตนก็ไม่ได้เช่นเรานั่งนี่ก็ต้องอาศัยศาลาเป็นที่นั่งเรานอนก็ต้องอาศัยที่นอนเรายืนก็ต้องอาศัยที่แห่งใดแห่งหนึ่งร่างกายต้องอาศัยทุกอย่างตามกาลเวลาของตนที่เห็นว่าจำเป็นถ้าไม่มีอาศัยร่างกายก็อยู่ไม่ได้ตลอดถึงอาหารการบริโภคเครื่องใช้เพื่อกายสิ่งเหล่านี้เป็นที่อาศัยของกายกายจะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้ในลักษณะของใจก็ต้องมีอารมณ์เป็นที่อาศัยแต่อารมณ์ของใจนั้นมีสองประเภทอารมณ์ที่จะเป็นไปเพื่อความรังแกจิตใจให้รับความขุ่นมัวหรือเดือดร้อนก็มีอารมณ์ที่เป็นไปเพื่อจะยังใจให้สงบเยือกเย็นก็มีในหลักแห่งพระพุทธศาสนามุ่งถึงอารมณ์ที่จะเป็นไปเพื่อความสงบเยือกเย็นภายในใจฉะนั้นท่านจึงมีบทธรรมเป็นที่พึ่งพิงของใจที่เราทั้งหลายก็เคยได้เรียนและปฏิบัติมาพอสมควรเป็นคำว่าพุทโธหรืออานาปานสติเป็นต้นนี่คืออารมณ์สำหรับเป็นที่ยึดเหนี่ยวของใจเมื่อใจได้มีการยึดเหนี่ยวมีสติรักษาใจให้อยู่กับบทธรรมนั้นๆชื่อว่าเป็นผู้ไม่ปราศจากที่พึ่งเมื่อใจไม่ได้ปราศจากที่พึ่งใจก็ย่อมไม่ว้าเหวมีความสะดวกภายในใจมีความเยือกเย็นมีความสงบมีความสุขปรากฏขึ้นแต่การฝึกฝนอบรมจิตใจนี้โลกถือว่าเป็นของยากสำหรับผู้ที่มีความเข้าใจในด้านธรรมะบ้างแล้วแต่ผู้ไม่เข้าใจในด้านธรรมะเลยนั้นเขาถือว่าการ
ดัดแปลงหรืออบรมจิตใจนี้เป็นสิ่งที่ไร้ผลและเป็นธรรมคือล้าสมัยเพราะฉะนั้นโลกที่ไม่มีธรรมเป็นเครื่องกำกับใจจึงกลายเป็นโลกที่เลยสมัยไปคำที่ว่าทันสมัยเลยไม่ปรากฏกับโลกจุดใดๆเลยหากไม่มีธรรมเป็นเครื่องรักษาแล้วไม่ว่าโลกไหนไม่ว่าโลกมนุษย์ไม่ว่าโลกสัตว์ไม่ว่าโลกไหนๆทั้งนั้นจะเป็นโลกที่เลยสมัยกลายเป็นโลกที่เหลวแหลกเดือดร้อนภายในตัวเองแต่ผู้มีธรรมเป็นเครื่องอบรมจิตใจให้รู้ว่าใจเป็นสมบัติอันมีค่าของตนและพยายามระมัดระวังรักษาจิตใจซึ่งเป็นของมีคุณค่านี้ให้ทรงตัวอยู่ได้ด้วยความปกติสุขผู้นั้นจะเป็นผู้ทันสมัยเพราะคำว่าทันสมัยนั้นเป็นสิ่งที่เหมาะสมความเหมาะสมนั้นจะเกิดขึ้นมาจากเหตุที่ควรถ้าหากเหตุไม่ควรแก่การเหมาะสมแล้วผู้นั้นจะก้าวถึงธรรมที่ทันสมัยหรือโลกที่ทันสมัยไปไม่ได้เลยคำว่าทันสมัยนั้นถ้าเทียบในหลักธรรมะแล้วแปลว่ามัชฌิมาคือศูนย์กลางที่เหมาะสมที่สุดมีการอบรมจิตใจสำหรับผู้เข้าใจในด้านธรรมะและได้เคยอบรมจิตใจของตนมาบ้างแล้วจะรู้จักวิธีปฏิบัติอบรมจิตใจให้เข้าสู่ระดับที่จะทรงตัวเพื่อเป็นความสงบจิตและสามารถจะทำจิตใจของตนให้มีระดับอันสูงขึ้นไปเป็นลำดับได้ไม่เหมือนอย่างผู้ไม่มีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจกลายเป็นโลกที่เลยสมัยไปเลยฉะนั้นการอบรมใจจึงเป็นจุดจำเป็นและสำคัญยิ่งสำหรับเราผู้มุ่งความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเฉพาะอย่างยิ่งผู้มุ่งต่อทางธรรมะแล้วควรจะอบรมจิตใจของตนให้ปรากฏเป็นความสงบเยือกเย็นและมีความเฉลียวฉลาดรอบรู้สิ่งต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกับใจไปเป็นระยะนั่นแหละชื่อว่าเป็นผู้จะรักษาตนให้ปลอดภัยไปได้ผู้ปฏิบัติกรรมฐานเป็นผู้มุ่งทางก้าวหน้าโดยถ่ายเดียวเรื่องของสติกับเรื่องของปัญญาที่จะพยายามรักษาจิตใจยิ่งเป็นของจำเป็นมากขึ้นใจไม่ใช่จะมีความโง่อยู่ตลอดเวลาและไม่ใช่จะทรงความรู้ไว้ในระดับเดียวเท่านั้นยังสามารถจะทำความรู้นั้นให้ลดหย่อนหรือเพิ่มความรู้ความฉลาดขึ้นไปได้เพราะอำนาจแห่งการอบรมดัดแปลงตนเองเช่นเดียวกับมีดพระที่เรานำออกมาจากนายช่างที่เขาเป็นเขาทุบต่อยดีแล้วแม้จะมองเห็นคมว่ามีดนี้เป็นมีดที่มีคมอยู่แล้วโดยดีก็ตามแต่เมื่อมารับหินเข้าอีกมีดนั้นก็จะยิ่งจะเพิ่มความคมเข้าไปเป็นลักษณะของใจเมื่อได้รับการอบรมฝึกฝนซึ่งเช่นเทียบกับมีดแล้วย่อมจะมีความเฉลียวฉลาดรอบตัวขึ้นเป็นระยะจนสามารถจะรู้เห็นสิ่งที่เป็นภัยแก่ตนเองทุกสิ่งเมื่อใจไม่มีความฉลาดรอบคอบอาจจะเป็นภัยต่อจิตใจสำหรับนักปฏิบัตินะแต่เมื่อเรามีความระมัดระวังรักษาอยู่ย่อมรู้วิถีของจิตใจว่าจะขยับตัวหรือกระเพื่อมตัวออกไปในทางที่ผิดหรือถูกมากน้อยได้เป็นลำดับไม่เช่นนั้นพระพุทธเจ้าจะไม่สามารถลื้อกงจักรคือวัฏฏะ
ที่พระองค์เคยหมุนเวียนเกิดเวียนตายนี้ให้หมดสิ้นไปจากพระทัยได้เลยเรื่องความเกิดความตายนี้เป็นประโยชน์อันใหญ่ยิ่งสำหรับสัตว์โลกผู้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคลใน3 ภพคือการมาพบรูปประพบอรูปประพบนี้เรื่องความเกิดความตายเป็นของสำคัญนี้เวลานี้เราทุกท่านได้ก้าวเข้ามาสู่สนามแห่งความเกิดตายจงเป็นผู้พินิจพิจารณาเรื่องแถวหรือไทยสมรภูมิที่เราจะลบกับความเกิดตายหรือจะคลี่คลายดูเรื่องความเกิดตายซึ่งฝังอยู่กับตัวของเราและมีอยู่กับตัวของเราทุกวันนี้ให้กระจ่างแจ้งขึ้นภายในผู้ที่เคยเกิดเคยตายนี้เป็นลำดับไปเรื่องการเกิดเรามองเห็นแต่รูปร่างกลางตัวที่ประชุมด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟใจแม้จะมีความรู้สึกเข้ามาเป็นเจ้าการอยู่ภายในร่างกายแต่เราก็ไม่สามารถจะทราบได้ว่าเป็นชนิดใดเพราะฉะนั้นโลกทั้งหลายจึงมีความสงสัยมากนักในเรื่องการเกิดตายบางรายถึงกับว่าตายแล้วไม่มีอันใดจะเหลือหลออยู่เรามาติดปัญหาของเราก็คิดปัญหาเตลิดเปิดเปิงไปจากจุดของปัญหาที่แท้จริงคือตัวของเราจึงคว้าแต่น้ำเหลวเมื่อได้มาก็เป็นเรื่องกองทุกข์คือเรื่องเกิดเรื่องตายเช่นนี้ไม่ทราบว่ากี่ชาติกี่ภพจะจบสิ้นลงได้จากปัญหาคือการเกิดตายการเกิดตายท่านว่าเป็นภัยของสัตว์อย่างนี้สำหรับนักปราชญ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแต่สัตว์ทั้งหลายมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาปรากฏรูปร่างกลางตัวของหญิงชายลูกเต้าเหล่าคอที่ปรากฏตัวขึ้นมามีความ เบิกบานแต่เมื่อสิ่งเหล่านี้ได้สลายตัวลงไปจนถึงกับขั้นที่ว่าตายแล้วเกิดความเสียใจนะเรื่องความเสียใจเกิดขึ้นมาจากความเพลิดเพลินความพออกพอใจในการเกิดแต่ไม่พอใจในการตายนี่มันจึงขัดแย้งกันเมื่อเรื่องทั้งสองนี้ขัดแย้งจึงออกจากใจดวงเดียวแล้วใจดวงนี้จึงไม่มีใครจะรับภาระแทนตนของตนต้องรับภาระในกองทุกข์ที่จะเกิดขึ้นมาเพราะเหตุแห่งความไม่รอบคอบเรื่องการเกิดการตายของตนและของผู้เกี่ยวข้องกับตนฉะนั้นนักปฏิบัติควรจะรู้เรื่องหรือควรจะปฏิบัติให้รู้เรื่องสาเหตุแห่งการเกิดการตายอันเป็นบ่อแห่งทุกข์ประจำอยู่กับเราทุกท่านให้แจ่มแจ้งขึ้นเป็นลำดับด้วยข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญาอุบายวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนทุกๆระยะหรือทุกๆกรณีในบรรดาพระธรรมทั้งหลาย 84,000 พระธรรมคำล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอุบายวิธีที่จะให้เรานำมาคลี่คลายดูเรื่องปมแห่งกองทุกข์ทั้งนั้นไม่ใช่เป็นวิธีอื่นใดมีการให้สั่งสมทุกข์เป็นต้นพระพุทธเจ้าไม่เคยตัดเคยสอนท่านกล่าวว่าอริยสัจสี่ก็ดีสติปัฏฐานสี่ก็ดีมีความจำเป็นแค่ไหนสำหรับพระพุทธเจ้าเห็นความจำเป็นในอริยสัจสี่และสติปัฏฐานมาเต็มพระทัยคือจะคนจะติดจะเกิดจะตายอยู่ตลอดกันก็เพราะเรื่องของอริยสัจสี่เรื่องสติปัฏฐานสี่ผู้จะก้าวพ้นจากเรื่องการเกิดการตายเสียได้ก็เพราะอริยสัจสี่สำหรับพระพุทธเจ้านั้นติดก็ติดเพราะอริยสัจสี่เพราะสติปัฏฐานสี่เกิดตายก็ตายเพราะนี้พวกเราทั้งหลายก็เกิดตายเพราะเรื่องนี้
แต่พระพุทธเจ้ากลับพิจารณาคลี่คลายดูสัจธรรมและสติปัฏฐานสี่นี้ให้ชัดเจนด้วยพระธรรมหรือด้วยพระปริญญาความสามารถฉลาดรอบรู้จนยกพระพุทธเจ้าหรือยกพระองค์ให้พ้นจากเรื่องเกิดตายไปได้ฉะนั้นการพิจารณากว้างแคบโดยอุบายวิธีของแต่ละท่านละท่านก็เพื่อจะรู้ที่ซ่อนเร้นของจิตใจที่ไปแอบแฝงหรือซึมซาบอยู่ในสิ่งต่างๆภายนอกก็มีรูปทั่วทั้งดินแดนเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสมีอยู่ทุกแห่งทุกคนตนก้าวไปที่ไหนสิ่งเหล่านี้จะต้องสัมผัสมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกขณะที่ก้าวไปไม่ว่าก้าวไปด้วยกายไม่ว่าก้าวไปด้วยการกระเพื่อมของใจจะสัมผัสกับสิ่งทั้งหลายที่มีในโลกนี้อย่างสมบูรณ์ทุกเวลาการพิจารณาสภาพทั้งหลายมีรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้นด้วยปัญญาก็เพื่อจะได้คลี่คลายดูสิ่งทั้งหลายซึ่งเป็นที่แทรกซึมของใจหรือเป็นที่ซ่อนเร้นของใจเป็นที่แอบแฝงหรือยึดเหนี่ยวของอุปาทานให้ได้ถอนตัวออกมาเป็นลำดับเช่นเดียวกับคนยึดน้ำเพื่อจะเอาปลามาทำประโยชน์น้ำลึกน้ำกว้างต้องอาศัยการยึดเมื่อเราต้องการปลาอยู่ตราบใดจนกว่าว่าน้ำนั้นจะแห้งลงเป็นลำดับจนปรากฏตัวปลาชัดๆเพราะเมื่อน้ำมากปลาแม้จะมีมากย่อมไม่ปรากฏตัวขึ้นมาฉะนั้นการยึดน้ำจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ต้องการปลาจะต้องพยายามยึดออกให้จนหมดปลามีเท่าไรซุ่มซ่อนอยู่ในสถานที่ใดจะแสดงตัวให้เห็นชัดเป็นลำดับเมื่อน้ำมันเหือดแห้งลงไปเสียจริงๆปลาไม่มีที่อาศัยก็วิ่งเข้ารวมกันจากนั้นก็จะซุ่มซ่อนตามตมตามโคลนถึงจะซุ่มซ่อนที่ไหนๆก็พ้นจากสายตาของเขาผู้วิทย์น้ำจะต้องค้นพบค้นเจอไปเสียทั้งนั้นสามารถจะเอาปลานั้นได้หมดทุกตัวเมื่อน้ำเหือดแห้งไปลักษณะแห่งอุบายวิธีพิจารณาของโยคาวจรไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชคฤหัสถ์พิจารณาในสภาวธรรมทั้งหลายมีรูปเสียงเป็นต้นให้ชัดเจนแจ่มแจ้งด้วยสติปัญญาของตนเองเราจะเห็นตัวปลาซึ่งเป็นสิ่งที่หยาบช้าได้แก่กระแสของใจที่ไปซุ่มซ่อนอยู่ในสภาวะต่างๆพร้อมทั้งเราเห็นเรื่องของสภาวะนั้นโดยทางปัญญากระแสของจิตก็จะตะล่อมเข้ามาสู่ที่ซุ่มซ่อนเช่นเดียวกับเมื่อน้ำเริ่มแห้งลงปลาก็จะต้องรวมตัวเข้ามามีมากมีน้อยจะรวมกันเข้ามาลักษณะแห่งการพิจารณาภายนอกก็เพื่อจะทำความกว้างนั้นให้มีวงแคบสำหรับที่ซุ่มซ่อนของใจเข้ามาเป็นนั้นถ้าโลกกว้างเท่าไรใจก็กว้างเท่านั้นความรู้ครอบโลกธาตุเรื่องสัญญาความ จำความหมายสังขารความคิดความปรุงไปตามโลกตามสงสารอุปทานความยึดมั่นหรือมั่นของใจจึงมีไม่มีขอบเขตหรือไปได้หมดปรุงทราบไปแล้วการพิจารณาสิ่งสภาวะทั้งหลายโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาประจักษ์กับใจแล้วจึงเป็นเหตุจะถอนกระแสของใจที่ไปสำคัญมั่นหมายหรือยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นให้หดตัวเข้ามาสู่วงภายในที่เรียกว่าน้ำก็เริ่มเหือดแห้งเข้ามาปลาก็เริ่มรวมตัวเข้ามาคือกระแสของใจที่ซ่านอยู่ทุกแห่งทุกหนกว้างแคบก็จะเริ่มรวมตัวเข้ามาสู่จุดอันใหญ่ได้จากจุดของใจที่แท้จริง
การพิจารณากายสติปัฏฐานทุกสมุทัยภายในใจภายในกายนี้ก็แสดงว่าเราวิทย์น้ำออกจากที่เป็นส่วนของใจอีกเป็นชั้นหนึ่งที่จากภายนอกเข้ามาสู่ภายในพิจารณาส่วนไหนก็เห็นตั้งแต่เรื่องของอนิจจังทั้งนั้นในร่างกายทุกส่วนทุกชิ้นไม่ว่าภายนอกภายในข้างบนข้างล่างกว้างแคบเต็มไปด้วยอนิจจังมีความแปรสภาพทุกครั้งเต็มไปด้วยทุกทั่วทั้งสกุลกายและจิตใจอนัตตาไม่เคยได้เป็นบ่าวของใครทั้งนั้นแต่เป็นสภาพความจริงของเขาจะต้องก้าวไปสู่ตามคติธรรมดาของตนนี่ท่านเรียกว่าอนัตตาไม่ขึ้นอยู่กับคำว่าสัตว์ว่าบุคคลว่าใครๆทั้งนั้นและว่าของใครทั้งนั้นเมื่อการพิจารณาโดยทางไตรลักษณ์เห็นประจักษ์ในส่วนแห่งสกุลกายของเราทุกสิ่งอย่างนี้แล้วคำว่าเราก็ดีคำว่าของเราก็ดีจะมีกำลังกล้าสามารถยึดเหนี่ยวไปได้อย่างไรก็ต้องกดตัวเข้ามาเหมือนกับปลาที่ตะล่อมตัวเข้ามากระแสของใจก็ตะล่อมตนเองเข้ามาเช่นนั้นนี่เป็นเพียงน้ำเมื่อพิจารณาส่วนภายนอกก็เห็นชัดโดยทางปัญญาพิจารณาเข้ามาในส่วนร่างกายก็เห็นชัดโดยทางปัญญาว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาคือสภาพแห่งร่างกายอย่างนี้ไม่ใช่สภาพที่ใดเรื่องของเวทนาของสัญญาของสังขารของวิญญาณแม้จะไม่มองเห็นด้วยตาเนื้อแต่ก็รู้อยู่ด้วยใจไม่ปิดบังทางความรู้ใดก็จะสามารถรู้เรื่องของสิ่งเหล่านี้ได้เช่นเดียวกับส่วนที่เป็นด้านวัตถุเรื่องกระแสของวัฏฏะที่เคยเพ่นพ่านอยู่ทุกแห่งทุกหนก็จะหดตัวเข้ามาหดออกจากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสหดออกจากรูปกายทั้งหมดที่มีในตัวของเราหดเข้ามาจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสภาพเสมอกันไม่ว่าด้านวัตถุธรรมและนามธรรมมีสภาพแปรสภาพที่เป็นไตรลักษณ์เสมอกันแสดงว่าน้ำกำลังแห้งลงไปจนด้วยอำนาจแห่งการยึดถือการพิจารณาของเราก็ยิ่งจะเห็นกระแสของวัฏฏะที่เคยหมุนเวียนตัวเองมากี่กับกี่กันจนปรากฏผลเป็นเรื่องเกิดตายประจักษ์กับตัวของเราซึ่งจะปฏิเสธกันไม่ได้แม้แต่ไรชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อน้ำแห้งไปหมดจริงๆเหลือแต่ตมแต่โคลนปลาไม่มีที่อาศัยก็วิ่งซุ่มซ่อนอยู่ตามตมตามโขดผู้ต้องการปลาซึ่งวิทน้ำเมื่อแห้งไปหมดแล้วก็คุ้ยเขี่ยในตมในโคลนปลามีเท่าไรก็เก็บเอาได้หมดกระแสของใจซึ่งเปรียบเหมือนกับปลานี้ได้แต่ก่อนได้ซุ่มซ่อนตามสภาวธรรมดังที่กล่าวแล้วนี้เมื่อได้ถูกวิทด้วยปัญญาด้วยสติก็วิ่งเข้าสู่ที่ซุ่มซ่อนทางของปลาที่เป็นส่วนภายในได้เจอรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่จะมาสัมผัสกับตาหูจมูกลิ้นกายใจย่นเข้ามาภายในคือกายทุกส่วนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นทางท่องเที่ยวของวัฏฏะคือกระแสของใจเมื่อสิ่งเหล่านี้ก็ได้ถูกพิจารณาคลี่คลายจนเห็นชัดแจ่มแจ้งเข้าไปแล้วปลาก็ไม่มีทางเดินปลาปะสิ่งที่จะทำใจให้เมื่อยวิ่งเข้าสู่ตมสู่โซนได้แก่
กระแสของใจทั้งหมดได้รวมตัวเข้าไปสู่จุดผู้รู้แห่งเรื่องนั่นคือตมคือโคลนอันละเอียดนี้สติกับปัญญาก็ค้นคว้าคุ้ยเขี่ยลงไปในที่นั้นคือตาเข้าไปซุ่มซ่อนอยู่นั้นจนสามารถจับปลาตัวที่เป็นวัฏฏะนั่นได้ด้วยอำนาจของปัญญาอยู่ในตมในโคลนได้แก่อวิชชาโดยนั้นเมื่อปัญญาได้พิจารณาถึงรากฐานแห่งวัฏฏะที่แท้จริงเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งสิ่งเหล่านั้นก็ถูกทำลายด้วยสติปัญญาสลายตัวลงไปเรื่องวัฏฏะคือความหมุนเวียนจนเป็นผลปรากฏออกมาว่าเป็นการเกิดการตายนั้นจะหมดสิ้นจะสิ้นลงหน้าโดยสิ้นเชิงเพราะอำนาจของสติกับปัญญาที่ได้ทำลายตัววิชาให้สิ้นสุดลงนี่วัฏฏะของท่านก็ดีของเราก็ดีจะยุติหรือสิ้นสุดกันลงได้ที่จุดนี้เช่นเดียวกับเราจับปลาจะสิ้นสุดกันลงได้ต่อเมื่อได้วิทน้ำแห้งหมดแล้วได้คุ้ยเขี่ยจับเอาปลาในตมในโคลนจนไม่มีอะไรเหลือนั่นแหละเป็นที่หมดปัญหาของชาวประมงผู้เก็บปลาการพิจารณาของนักปฏิบัติทุกกรณีตั้งแต่ต้นจนถึงจุดอันสุดท้ายตามที่กล่าวมานี้ตลอดได้ทำลายปมของวัฏจักรได้แก่อวิชชาซึ่งเป็นที่รวมแห่งกระแสของวัฏฏะให้สิ้นสุดลงไปเลยแล้วนั่นแหละเป็นจุดสุดท้ายของนักปฏิบัติที่ได้ทำลายวัฏฏะของตัวเองให้สิ้นสุดลงไปไม่มีอันใดจะเหลืออีกนี่แหละชื่อว่าเป็นผู้แก้ปมแห่งวัฏฏะชื่อว่าเป็นผู้ตัดความสงสัยในวัฏฏะคือความเกิดตายของตนเป็นผู้ที่สงสัยในเรื่องการเกิดตายได้จริงเพราะเป็นผู้แก้ได้จริงถ้าได้พ้นจากจุดที่ว่านี้แล้วใครจะปฏิเสธว่าวัฏฏะไม่มีใครจะเข้าใจว่าโลกนี้ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญวันยังคำอดตายเรื่องของวัฏฏะคือการเกิดตายของแต่ละบุคคลนั้นและแต่ละสัตว์นั้นจะไม่ขึ้นอยู่กับใครๆทั้งนั้นหากว่าวัฏฏะคือการเกิดตายนี้ได้สิ้นสูญไปเพราะอำนาจแห่งการกล่าวหาของบุคคลและสัตว์แล้วตายวัฏฏะจะไม่ทำหน้าที่กับโลกคือการเกิดตายนี้ให้มีความยืดยาวมาจนกระทั่งถึงวันนี้และต่อไปได้เลยทั้งนี้ก็เพราะวัฏฏะไม่ขึ้นอยู่กับการตำหนิติชมของใครการเชื่อหรือไม่เชื่อว่าวัฏฏะมีหรือไม่มีของใครแต่เป็นสิ่งที่จะทำหน้าที่ไปตามปัจจัยของตนที่มีอยู่มากน้อยเมื่อหมดปัจจัยแล้วก็ไม่มีอะไรหนีเรื่องวัฏฏะก็เป็นอันว่ายุติไปใครจะให้นามวัฏฏะยังอยู่หรือวัฏฏะที่สูญลงไปแล้ววัฏฏะก็ไม่มีวิธีอำนาจเช่นเดียวกับไม่ฟังกับวัฏฏะไม่ฟังในคำสำนึกผิดของท่านนี่หลักแห่งพระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้าสอนสำหรับผู้ปฏิบัติเพื่อจะทำที่สุดแห่งทุกข์ของตนให้สิ้นสุดลงต้องทำวิธีนี้และสิ้นสุดลงหน้าประจักษ์ใจของตนในจุดนี้เท่านั้นไม่มีที่ไหนเป็นที่อยู่ของวัฏฏะไม่มีที่ไหนเป็นที่เกิดตายของโลกนอกจากเรื่องของใจกับธาตุขันธ์จะประสานกันเข้าเพราะอำนาจของอวิชชาเป็นตัวเหตุเท่านั้นขอให้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลายจงทำความสนใจในวัฏฏะซึ่งมีอยู่กับเราทุกๆพยายามแก้ไขคลี่คลายดูปมของวัฏฏะของตนเองให้กระจ่างแจ้งเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านได้ทำลายเพราะอำนาจแห่งการคลี่คลายโดยถูกต้องถึงกับปรากฏเป็นศาสนาของโลกให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้ทุกวันนี้ก็ทรงดำเนินด้วยวิถีนี้นั่นเองเราผู้ดำเนินไปตามแถวทางของพระพุทธเจ้าที่ทรงดำเนินไปแล้ว
จะไม่ถึงจุดนั้นและจะไปสู่จุดนั้นเพราะทางเป็นทางอันเดียวกันอริยสัจคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นอันเดียวกันและสติปัฏฐานสี่เป็นอันเดียวกันผู้ดำเนินไปในทางสายเดียวกันแก้กิเลสตัณหาด้วยข้อปฏิบัติในธรรมของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันผลที่จะพึงได้รับก็ต้องเป็นวิวัตตะคือการสืบขึ้นของวัฏฏะออกจากใจเช่นเดียวกันนี่วิธีการดูเรื่องซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โตของโลกคือเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องลำบากเรื่องกิเลสตัณหาจะออกมาจากจุดเดียวนี้เท่านั้นฉะนั้นขอให้ท่านปฏิบัติทั้งหลายเป็นเองที่จะตามที่จะแน่ทีเดียวว่าเราจะต้องรู้ชัดเห็นชัดในเรื่องของเราทั้งเรื่องเกิดเรื่องตายของเราทั้งเรื่องสูญสิ้นภพชาติอันเป็นดอกเกิดของความเกิดตายของเราในใจของเราอย่างนี้โดยไม่ต้องสงสัยฉะนั้นในอวสานของการปฏิบัติธรรมเพราะอำนาจพระพุทธเจ้าประทานประสงค์จงมาคุ้มครองรักษาพระทั้งหลายให้มีความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติกรรมจักรีสัญชาอาสวะให้หมดสิ้นไปจากใจกลายเป็นวิมุตติให้เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมาภายในใจโดยทั่วหน้า